มาหาพี่มนต์2 วันอืดแล้วพาน้องกินแซ่บกินนัวกินจะส้มตำอยู่ตลอดเวลาที่เหลือแล้วแน่ๆส้มตำ นมเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ส้มตำนี้หนูกินจนปากแห้งน่ะเพราะมันมีชูรสเยอะในปลาร้าน่ะปลาร้าไหมน่ะหนูเป็นคนแบบถ้ากินปลาร้าอะไรนะถ้าชูรสเยอะน่ะหนูจะปฏิกิริยาหนูนี่คือตอบสนองแบบเงือริมพี่ปากหนูมันจะแห้งตัวน้อยร้อนเห็นลิ้นห้อยเลยอีกครั้งแห้งเงาเกตทุกฮัทโอ้ไม่กุนิดให้เล็กสิyou have fun have fun oh you thank you for the kiss ถ้ามันไม่ถ้ามีลมเป่าก็ดีนะอ้าวเหมือนกันนะคะที่นี่ก็อกอ้าวเห็นแล้วน่าอยู่เลยอกอ้าวเหมือนกันนะถ้าซื้อบ้านแถวนั้นที่นั่งตกปลาทุกวันsorry you want to go walk you want to go to walk you don't want to go to walk huh you hot sorry